ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังม่านสีเทาเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุจนเหมือนเปลวแดดจะแผดเผาทุกอย่างให้มอดไหม้เสียงพัดลมเพดานที่หมุนวนอย่างเหนื่อยอ่อนดูจะไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยการชายหนุ่มวัยทำงานที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในคอนโดมิเนียมย่านชานเมืองได้ไม่นานเขานั่งปาดเหงื่ออยู่บนโซฟาหนังที่บัดนี้เหนียวเหนอะหนะไปด้วยคราบใครความร้อนในห้องพุ่งสูงขึ้นจนเกินจะทานทนและสิ่งที่แย่ที่สุดในตอนนี้คือเครื่องปรับอากาศตัวเก่งที่เคยเป็นที่พึ่งเดียวกลับส่งเสียงครางเครือแปลกๆก่อนจะสงบนิ่งไปทิ้งไว้เพียงลมร้อนที่พุ่งออกมาจากช่องระบายอากาศการถอนหายใจยาวความเครียดเริ่มก่อตัวขึ้นในอกเขาไม่ได้กังวลแค่เรื่องความร้อนแต่งานออกแบบที่ต้องส่งในวันพรุ่งนี้ยังค้างคาอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่แผ่ความร้อนออกมาซ้ำเติมเขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานิ้วหัวแม่มือไถไปบนหน้าจออย่างรวดเร็วเพื่อค้นหาช่างซ่อมเครื่องปรับอากาศที่ใกล้ที่สุดใจหนึ่งก็กลัวจะโดนโกงแต่อีกใจหนึ่งความร้อนมันบีบคั้นจนเขาไม่มีทางเลือกมากนักเขาสะดุดตากับโพสต์หนึ่งในกลุ่ม Facebook ของหมู่บ้านรูปโปรไฟล์เป็นชายวัยกลางคนในชุดยูนิฟอร์มดูสะอาดสะอ้านยืนยิ้มอยู่หน้าร้านที่มีป้ายตัวอักษรไทยชัดเจนว่าช่างเดชรับจบทุกปัญหาระบบไฟและแอร์ในโพสต์นั้นระบุว่าบริการด่วนถึงที่ใน30นาทีราคาเป็นกันเองไม่ทิ้งงานพร้อมรีวิวจากผู้ใช้งานที่ชื่นชมกันอย่างล้นหลามการชั่งใจอยู่ครู่หนึ่งความร้อนที่เริ่มทำให้อารมณ์พุ่งพล่านทำให้เขาตัดสินใจกดโทรออกทันทีเสียงสัญญาณรอสายดังอยู่เพียง2 ครั้งปลายสายก็กดรับด้วยน้ำเสียงที่ดูเป็นมิตรและกระตือรือร้นเหลือเกินช่างเดชบอกว่าเขากำลังเสร็จงานแถวนี้พอดีและสามารถแวะเข้าไปดูให้ได้ภายใน15นาทีการรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูกเขาเชื่อไปแล้วครึ่งใจว่าโชคยังเข้าข้างที่เจอช่างที่ทำงานรวดเร็วแบบนี้โดยที่เขาไม่ได้สังเกตเลยว่าน้ำเสียงของปลายสายนั้นมันดูร่าเริงเกินกว่าจะเป็นคนที่ต้องทำงานหนักกลางแดดจัดตลอดทั้งวันไม่นานนักเสียงกริ่งหน้าห้องก็ดังขึ้นการรีบไปเปิดประตูพบกับชายรูปร่างสันทัดผิวเข้มข้นจากการทำงานกลางแจ้งเขาสวมหมวกจับบังใบหน้าครึ่งบนแต่ยังเห็นรอยยิ้มที่ดูจริงใจช่างเดชเดินเข้ามาพร้อมกระเป๋าเครื่องมือใบใหญ่เสียงโลหะกระทบกันดังกรุ้งกริ้งทุกก้าวที่เขาเดินเขาเริ่มจากการถามไถ่อาการด้วยท่าทีมืออาชีพการเล่าไปตามความจริงว่ามันมีเสียงดังก่อนจะดับไปช่างเดชพยักหน้าอย่างเข้าใจก่อนจะปีนบันไดขึ้นไปตรวจเช็คเครื่องปรับอากาศที่ติดอยู่บนผนังการยืนมองอยู่ข้างล่างด้วยความหวังในใจคิดเพียงว่าขอให้มันซ่อมได้ในวันนี้แต่สิ่งที่เขาไม่ทันเห็นคือแววตาของช่างเดชที่เปลี่ยนไปทันทีที่หันหลังให้การมันไม่ใช่แววตาของช่างที่กำลังมองหาจุดเสียเพื่อซ่อมแซมแต่มันคือแววตาของนักล่าที่กำลังสำรวจเหยื่อในห้องที่เต็มไปด้วยข้าวของราคาแพงการยังคงยืนอยู่ตรงนั้นไม่รู้เลยว่าม่านสีเทากำลังจะปิดลงเพื่อบดบังความจริงที่น่ากลัวที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้หลังจากที่ช่างเดชปีนขึ้นไปตรวจสอบเครื่องปรับอากาศอยู่ครู่หนึ่งเสียงเปิดฝาครอบพลาสติกดังแกรกกรากสลับกับเสียงเคาะโลหะเบาๆการที่ยืนรออยู่ด้านล่างเริ่มรู้สึกถึงความกดดันในอากาศที่ไม่ได้มาจากความร้อนเพียงอย่างเดียวช่างเดชถอนหายใจยาวพลางสายหน้าช้าๆก่อนจะก้าวลงจากบันไดด้วยสีหน้าที่ดูเคร่งเครียดเกินกว่าเหตุเขาหยิบผ้าขนหนูผืนเล็กที่คล้องคอขึ้นมาซับเหงื่อพลางมองหน้าการด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเห็นใจที่ดูจงใจจนเกินไปเขาเริ่มอธิบายด้วยศัพท์เทคนิคที่การไม่เข้าใจบอกว่าแผงวงจรหลักมีอาการลัดวงจรจนไหม้ไปถึงมอเตอร์พัดลมและที่แย่กว่านั้นคือเขาสังเกตเห็นรอยไหม้เล็กๆตรงสายไฟที่เชื่อมต่อกับระบบไฟหลักของห้องช่างเดชขู่ด้วยน้ำเสียงที่ต่ำลงว่าหากปล่อยไว้แบบนี้หรือลองเปิดใช้งานอีกครั้งอาจเกิดไฟฟ้าลัดวงจรจนนำไปสู่ไฟไหม้ห้องได้การเริ่มรู้สึกใจสั่นความกังวลเรื่องงานถูกแทนที่ด้วยความกลัวเรื่องความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินช่างเดชอาศัยจังหวะที่การกำลังสับสนเริ่มนำเสนอทางเลือกเขาบอกว่าเขามีอะไหล่แท้รุ่นนี้อยู่ในรถพอดีเพราะเพิ่งสั่งมาให้ลูกค้าอีกเจ้าแต่โดนยกเลิกไปถ้าการตกลงเขาจะเปลี่ยนให้ทันทีในราคาพิเศษแต่ต้องโอนเงินค่าอะไหล่มาก่อนเพื่อเป็นการมัดจำและออกใบเสร็จจากบริษัทที่เขาอ้างถึง
การลังเลแต่เมื่อมองไปที่เครื่องปรับอากาศที่ถูกถอดชิ้นส่วนออกมาวางกองอยู่บนพื้นและนึกถึงคำขู่เรื่องไฟไหม้จิตวิทยาความกลัวก็ทำงานอย่างได้ผลในขณะที่การกำลังจะหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อโอนเงินช่างเดชก็เดินไปที่ตู้คุมไฟของห้องเขาเปิดฝาออกแล้วทำท่าตรวจเช็คสายไฟอย่างละเอียดก่อนจะตะโกนบอกการว่าดูเหมือนระบบไฟในห้องจะมีปัญหาด้วยเขาแนะนำให้ตรวจสอบทั้งระบบเพื่อความแน่นอนการที่ตอนนี้เริ่มไว้ใจช่างคนนี้อย่างเต็มที่เพราะคิดว่าเขาดูแลดีเกินหน้าที่จึงปล่อยให้ช่างเดชจัดการตามสบายโดยหารู้ไม่ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการรื้อคนที่ไม่ใช่การซ่อมแซมช่างเดชเริ่มเดินไปตามจุดต่างๆของห้องมือหนึ่งถือเครื่องวัดไฟแต่อีกมือกลับแอบเปิดลิ้นชักโต๊ะทำงานของการอย่างเงียบเชียบในจังหวะที่การหันไปหยิบน้ำเย็นมาให้เขาทำงานด้วยความชำนาญและรวดเร็วราวกับฝึกฝนมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะไม่ใช่การซ่อมไฟแต่เป็นการหาของมีค่าที่ซ่อนอยู่การเดินกลับมาพร้อมแก้วน้ำแต่ต้องชะงักเมื่อเห็นว่าช่างเดชกำลังยืนจ้องมองไปที่กระเป๋าสตางค์ของเขาที่วางอยู่บนเคาน์เตอร์ครัวแววตาของช่างเดชในตอนนั้นเปลี่ยนไปอีกครั้งมันวาวโรดด้วยความโลภก่อนจะรีบปรับสีหน้าให้เป็นปกติเมื่อเห็นการเดินเข้ามาเขาพยายามชวนการคุยเรื่องส่วนตัวถามว่าอยู่คนเดียวเหรองานที่ทำดูรวยดีนะเพื่อประเมินสถานการณ์ว่าจะมีใครเข้ามาขัดจังหวะหรือไม่ความเงียบในห้องเริ่มถูกปกคลุมด้วยความอึดอัดการเริ่มรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆเมื่อช่างเดชบอกว่าเขาจำเป็นต้องถอดคอมเพรสเซอร์ด้านนอกออกไปเช็คที่ร้านด้วยเพราะอาการมันหนักกว่าที่คิดและอาจจะต้องใช้เวลาค้างคืนคำว่าค้างคืนทำให้การเริ่มเอะใจเพราะนั่นหมายความว่าคืนนี้เขาจะต้องทิ้งเครื่องปรับอากาศที่ถูกรื้อกระจุดกระจายไว้แบบนี้และยังต้องจ่ายเงินมัดจำก้อนโตไปก่อนโดยที่ไม่มีอะไรรับประกันเลยว่าช่างจะกลับมาแต่ก่อนที่การจะเอ่ยปากทักท้วงช่างเดชก็พูดแทรกขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูหวังดีแต่กลับแฝงไปด้วยการข่มขู่จางๆว่าถ้าไม่รีบซ่อมตอนนี้ไฟอาจจะลัดวงจรจนระเบิดก็ได้นะน้องการมองไปที่เงินในบัญชีและมองไปที่ใบหน้าของช่างเดชที่บัดนี้ดูเหมือนเงาที่ทาบทับอยู่หลังม่านสีเทาอันเยือกเย็นเขาจะตัดสินใจอย่างไรและความจริงที่ซ่อนอยู่หลังรอยยิ้มนั้นคืออะไรกันแน่ความเงียบที่ปกคลุมห้องหลังจากประโยคข่มขู่ของช่างเดชดูเหมือนจะหนาหนักขึ้นเรื่อยๆจนการรู้สึกอึดอัดไปหมดสายตาของช่างที่จ้องมองมานั้นไม่ใช่สายตาของความหวังดีอีกต่อไปแต่มันแฝงไปด้วยแรงกดดันที่บีบให้เขาต้องตัดสินใจในวินาทีนั้นการพยายามรวบรวมสติที่กระจัดกระจายแสดงทำเป็นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูหน้าจอเพื่อเช็คยอดเงินในบัญชีแต่ลึกๆในใจเขากำลังสับสนอย่างหนักระหว่างความสบายที่อยากให้เครื่องปรับอากาศกลับมาเย็นฉ่ำกับความระแวงที่เริ่มก่อตัวเป็นรูปร่างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเขามองไปที่รอยยิ้มของช่างเดชที่ยังคงประดับอยู่บนใบหน้าแต่มันเป็นรอยยิ้มที่ไปไม่ถึงดวงตาช่างเดชเริ่มเดินสำรวจรอบๆห้องอีกครั้งคราวนี้เขาไม่ได้มองแค่ระบบไฟแต่นิ้วมือหยาบกร้านของเขากลับลูบไล้ไปตามขอบตู้ไม้แกะสลักที่การสะสมไว้และหยุดมองที่นาฬิกาข้อมือราคาแพงที่วางอยู่บนโต๊ะทำงานการเริ่มรู้สึกว่าพื้นที่ส่วนตัวของเขาถูกรุกล้ำช่างเดชเริ่มชวนคุยอีกครั้งน้ำเสียงของเขาฟังดูราบเรียบแต่กลับแฝงไปด้วยการสำรวจข้อมูลเขาถามว่าปกติการเลิกงานกี่โมงเพื่อนบ้านแถวนี้รู้จักกันบ้างไหมหรือระบบรักษาความปลอดภัยของคอนโดนี้เข้มงวดแค่ไหนการพยายามตอบแบบเลี่ยงๆแต่ดูเหมือนช่างเดชจะไม่ยอมปล่อยให้ความเงียบทำงานเขาเริ่มเล่าเรื่องราวความสยองขวัญของลูกค้าเจ้าอื่นที่เคยเจอเหตุการณ์ไฟไหม้เพราะไม่ยอมเชื่อคำเตือนของเขาพรรณนาถึงเปลวเพลิงที่เผาผลาญทรัพย์สินทุกอย่างจนวอดวายเพียงเพราะความประมาทแค่เสี้ยววินาทีคำพูดเหล่านั้นเหมือนเข็มเล่มเล็กๆที่ทิ่มแทงเข้าไปในใจของการที่กำลังอ่อนแอทางอารมณ์ช่างเดชเห็นอาการลังเลของการจึงรุกหนักขึ้นด้วยการหยิบอุปกรณ์บางอย่างออกมาจากกระเป๋ามันคือแผ่นวงจรสีดำคล้ำที่ดูเหมือนถูกไฟไหม้มาจริงๆเขาบอกการว่านี่คือตัวอย่างของสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นกับห้องข้างล่างเมื่อสัปดาห์ก่อนการเริ่มสั่นคลอนเขาเริ่มคิดว่าเงินไม่กี่หมื่นบาทอาจจะคุ้มค่ากว่าการเสี่ยงให้ห้องทั้งห้องถูกไฟไหม้แต่ในขณะที่เขากำลังจะกดยืนยันการโอนเงินเขากลับสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติที่ข้อมือของช่างเดชภายใต้แขนเสื้อยูนิฟอร์มที่ถลกขึ้นมามีรอยสักรูปแปลก
ที่ดูเหมือนสัญลักษณ์ของกลุ่มนอกกฎหมายบางอย่างที่เขาเคยเห็นในข่าวอาชญากรรมหัวใจของการเต้นรัวขึ้นมาทันทีความสงสัยเริ่มเปลี่ยนเป็นความกลัวที่แท้จริงเขาเริ่มฉุกใจคิดว่าช่างที่รับงานผ่านกลุ่มสังคมออนไลน์โดยไม่มีหน้าบริษัทที่ชัดเจนและพยายามเร่งรัดเอาเงินมัดจำก้อนโตแบบนี้มันคือแผนการที่ถูกวางไว้ล่วงหน้าหรือไม่การแสร้งทำเป็นว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตมีปัญหาเพื่อยื้อเวลาเขาบอกช่างเดชว่าต้องลงไปกดเงินสดที่ตู้ด้านล่างเพราะแอปพลิเคชันธนาคารล่มช่างเดชชะงักไปครู่หนึ่งแววตาของเขาฉายแววไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัดเขาเสนอตัวว่าจะลงไปเป็นเพื่อนเพื่อความสะดวกแต่การรีบปฏิเสธทันทีด้วยน้ำเสียงที่พยายามทำให้ดูเป็นปกติที่สุดในวินาทีที่การกำลังจะก้าวออกจากห้องช่างเดชไม่ได้กลับไปซ่อมเครื่องปรับอากาศต่อแต่กลับเดินไปยืนอยู่ที่ระเบียงห้องแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ข้อความอย่างรวดเร็วพร้อมกับมองลงไปที่ลานจอดรถด้านล่างราวกับว่ากำลังส่งสัญญาณให้ใครบางคนที่รออยู่การเผชิญหน้าในครั้งนี้เริ่มไม่ใช่แค่เรื่องการซ่อมเครื่องปรับอากาศที่พังเสียแล้วแต่มันคือกรงล้อมที่กำลังบีบตัวเข้าหาเขาทุกขณะบรรยากาศภายในลิฟต์ที่การกำลังโดยสารลงไปยังชั้นล่างนั้นช่างเงียบสงัดและเยือกเย็นจนเขารู้สึกหนาวสั่นไปถึงขั้วหัวใจแม้อากาศข้างนอกจะร้อนเพียงใดก็ตามเขายืนจ้องมองตัวเลขดิจิทัลที่ค่อยๆลดลงทีละชั้นใจหนึ่งอยากจะวิ่งออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดแต่อีกใจหนึ่งก็นึกห่วงทรัพย์สินและห้องที่ตอนนี้มีคนแปลกหน้าที่น่าสงสัยครอบครองอยู่การรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาตรวจสอบประวัติของช่างเดชอีกครั้งในกลุ่มสังคมออนไลน์เดิมที่เขาเจอโพสต์แต่คราวนี้เขาใช้วิธีการค้นหาชื่อบัญชีผู้ใช้งานย้อนหลังอย่างละเอียดผลลัพธ์ที่ปรากฏทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกสาดด้วยน้ำเย็นจัดรีวิวที่เขาเคยเห็นว่าดีเลิศนั้นเมื่อตรวจสอบลึกๆกลับพบว่าเป็นบัญชีผู้ใช้งานที่ไม่มีตัวตนจริงหรือที่เรียกกันว่าบัญชีปลอมที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออวยกันเองและที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือมีโพสต์เตือนภัยจากสมาชิกคนหนึ่งที่ลงไว้เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาในกลุ่มแจ้งข่าวอาชญากรรมภาพที่ปรากฏในโพสต์นั้นคือชายที่มีรูปร่างและรอยสักที่ข้อมือเหมือนช่างเดชไม่มีผิดเพี้ยนโดยระบุว่าชายคนนี้คือมิจฉาชีพที่ตระเวนแฝงตัวเป็นช่างซ่อมไฟและเครื่องปรับอากาศในช่วงหน้าร้อนเพื่อเข้าไปขโมยทรัพย์สินและเรียกค่าซ่อมในราคาเกินจริงโดยจะมักเน้นเหยื่อที่อยู่คอนโดคนเดียวการยืนนิ่งอยู่หน้าตู้กดเงินสดมือของเขาสั่นเทาจนแทบจะกดรหัสไม่ได้เขาไม่ได้กลัวแค่เรื่องเสียเงินเสียทองแล้วในตอนนี้แต่เขากลัวว่าคนพวกนี้อาจจะมาไม่แค่คนเดียวข้อมูลที่เขาเห็นบอกว่ามิจฉาชีพกลุ่มนี้จะทำงานกันเป็นทีมโดยจะมีคนหนึ่งทำหน้าที่เป็นช่างเข้าไปในห้องเพื่อดูลาดเหล่าและเปิดทางให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเข้ามาสมทบในภายหลังความคิดเรื่องที่ช่างเดชยืนส่งข้อความอยู่ที่ระเบียงและมองลงไปที่ลานจอดรถย้อนกลับเข้ามาในหัวของการอีกครั้งมันไม่ใช่การติดต่อกับร้านอะไหล่แต่มันคือการประสานงานกับทีมโจรที่กำลังรอจังหวะบุกขึ้นมาในขณะที่การกำลังคิดหาทางรอดเขาก็เหลือบไปเห็นรถกระบะคันหนึ่งวนเข้ามาจอดที่หน้าอาคารชาย2 คนลงมาจากรถด้วยท่าทางรีบร้อนหนึ่งในนั้นแบกกล่องเครื่องมือขนาดใหญ่ที่ดูหนักกว่าจะเป็นแค่เครื่องมือช่างทั้งคู่พยายามหลบหลีกกล้องวงจรปิดและเดินตรงไปยังทางเข้าอาคารด้วยความชำนาญพื้นที่การรู้สึกได้ทันทีว่าเวลาของเขากำลังจะหมดลงเขาต้องตัดสินใจว่าจะแจ้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตอนนี้เลยหรือจะพยายามกลับขึ้นไปบนห้องเพื่อเก็บของมีค่าที่สำคัญที่สุดก่อนที่พวกมันจะลงมือความกดดันทางจิตวิทยาเริ่มบีบคั้นการจนเขาเกือบจะสติหลุดหากเขาแจ้งเจ้าหน้าที่ตอนนี้ช่างเดชที่อยู่ข้างบนอาจจะรู้ตัวและเกิดการปะทะหรืออาจจะชิงทรัพย์สินและหนีไปก่อนที่ใครจะไปถึงแต่หากเขาขึ้นไปเองเขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้างการเลือกที่จะเดินไปหาหัวหน้าพนักงานรักษาความปลอดภัยที่ประจำอยู่ที่โต๊ะประชาสัมพันธ์พยายามเล่าเรื่องราวด้วยเสียงที่เบาที่สุดแต่ในขณะที่เขากำลังอธิบายอยู่นั้นเสียงโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นมันคือเบอร์ของช่างเดชการกดรับสายด้วยความกลัวเสียงปลายสายเปลี่ยนจากความเป็นมิตรกลายเป็นแข็งกร้าวและเย็นชาช่างเดชถามว่าทำไมถึงช้านักและบอกว่าตอนนี้เขาจัดการเปิดระบบไฟใหม่แล้วและอยากให้การรีบกลับขึ้นมาดูผลงานน้องพี่ว่าน้องไม่ต้องกดเงินมาเยอะหรอกแค่ขึ้นมาคุยกันให้จบดีกว่าพี่รออยู่นะอย่าให้ต้องรอนานเลยเพราะพี่เป็นคนใจร้อนคำพูดนั้นแฝงไปด้วยคำขู่ที่ชัดเจนจนการแทบจะหยุดหายใจ
เขามองไปที่หน้าจอกล้องวงจรปิดที่พนักงานรักษาความปลอดภัยกำลังเปิดดู เห็นชาย2 คนที่ลงจากรถกระบะกำลังยืนรอลิฟต์อยู่ และหนึ่งในนั้นเงยหน้าขึ้นมามองที่กล้องพร้อมกับรอยยิ้มที่น่าขนลุก รอยยิ้มเดียวกับที่ช่างเดชใช้หลอกลวงเขาในตอนแรก ม่านสีเทาแห่งอันตรายกำลังปิดล้อมเขาทั้งทางด้านบนและด้านล่าง และดูเหมือนว่าความจริงที่ซ่อนอยู่หลังม่านนี้จะน่ากลัวกว่าที่เขาเคยจินตนาการไว้หลายเท่าตัวนักทีเดียว จากเรื่องราวที่เราค้างไว้ในตอนที่แล้ว ความกดดันพุ่งทะยานสู่จุดที่แทบจะระเบิดออกมา เมื่อการต้องยืนเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า บ้านซึ่งเคยเป็นที่พักพิงที่ปลอดภัยที่สุด บัดนี้กลับกลายเป็นกับดักที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยมือของตัวเอง เพียงเพราะความเชื่อใจผิดคน การยืนกำโทรศัพท์แน่นจนข้อนิ้วเป็นสีขาวซีด เสียงของช่างเดชที่ขู่เข็นผ่านปลายสายยังคงก้องอยู่ในหู มันไม่ใช่แค่คำขู่ แต่มันคือการประกาศชัยชนะของนักล่าที่รู้ว่าเหยื่อไม่มีทางหนีพ้น พนักงานรักษาความปลอดภัยที่ชื่อนพยืนจ้องหน้าจอกล้องวงจรปิดด้วยสีหน้าเคร่งเครียด มือของเขาเอื้อมไปหยิบวิทยุสื่อสาร แต่การรีบคว้าข้อมือไว้ก่อน นพขมวดคิ้วด้วยความสงสัย แต่การสายหน้าช้าๆ เขาเริ่มวิเคราะห์สถานการณ์ด้วยสติที่หลงเหลือเพียงน้อยนิด หากนพใช้วิทยุสื่อสารตอนนี้ เสียงสัญญาณอาจจะดังไปถึงหูของพวกมันที่อยู่ข้างบน หรือเพื่อนร่วมทีมของช่างเดชที่กำลังเดินเข้าไปในลิฟต์ก็อาจจะไหวตัวทัน แล้วหลบหนีไปก่อนที่ความจริงจะถูกเปิดเผย สิ่งที่การต้องการไม่ใช่แค่การไล่พวกมันออกไป แต่เขาต้องการหลักฐานและต้องการความปลอดภัยที่เบ็ดเสร็จ การตัดสินใจกระซิบกับนพว่าให้ประสานงานกับนิติบุคคลเพื่อล็อกลิฟต์ตัวนั้นไว้ชั่วคราวระหว่างชั้นหรือประวิงเวลาให้ลิฟต์เคลื่อนที่ช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องรับมือกับช่างเดชที่ยังถือสายรออยู่การพยายามปรับเสียงให้สั่นเครือราวกับคนที่กำลังหวาดกลัวอย่างหนักซึ่งส่วนหนึ่งมันก็เป็นความรู้สึกจริงๆของเขาบอกช่างเดชว่าเขากำลังรอเงินจากเครื่องกดเงินอัตโนมัติที่ดูเหมือนจะมีปัญหาเรื่องการจ่ายธนบัตรเขาขอเวลาอีกเพียง5 นาที ในระหว่างที่ยื้อเวลา การขอให้นพช่วยเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดภายในลิฟต์ตัวที่ชาย2 คนนั้นเข้าไป ภาพที่ปรากฏบนจอเผยให้เห็นชายหนุ่ม2 คน คนหนึ่งสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำสนิท อีกคนสวมหมวกแก๊ปปิดบังใบหน้า ทั้งคู่ไม่มีท่าทีของช่างซ่อมเลยแม้แต่น้อย พวกเขาหัวเราะต่อกระซิกกันอย่างสนุกสนาน ชายเสื้อแจ็คเก็ตหยิบมีดพกออกมาควงเล่นอย่างชำนาญ แสงไฟในลิฟต์สะท้อนกับคมเหล็กวาววับจนการรู้สึกเย็นวาบที่ลำคอ นี่ไม่ใช่แค่การโจรกรรมธรรมดา แต่มันคือกลุ่มอาชญากรที่พร้อมจะใช้ความรุนแรงหากสถานการณ์ไม่เป็นไปตามแผน จิตวิทยาของมิจฉาชีพกลุ่มนี้คือใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือและใช้ความรวดเร็วเป็นอาวุธ พวกเขาเลือกช่วงเวลาที่เหยื่อว้าวุ่นที่สุดเพื่อลงมือ การเริ่มมองเห็นภาพรวมของแผนการ ช่างเดชจะทำหน้าที่เป็นคนเปิดประตูและสำรวจทรัพย์สิน ส่วนอีก2 คนจะเข้ามาจัดการขนย้ายหรือค้มขู่เหยื่อให้ส่งมอบของมีค่าทั้งหมด การรู้สึกโกรธแค้นจนตัวสั่น เขาไม่ใช่แค่เหยื่อที่ถูกหลอก แต่เขากำลังถูกหยามเกียรติในพื้นที่ส่วนตัว เขามองเห็นนพที่เริ่มประสานงานกับพนักงานคนอื่นๆอย่างเงียบเชียบ ระบบรักษาความปลอดภัยของคอนโดเริ่มขยับตัวเหมือนเฟืองจักรที่เพิ่งถูกปลุกให้ตื่น แต่ความกังวลอย่างหนึ่งที่ยังวนเวียนอยู่ในหัวของการคือ หากพวกมันรู้ตัวว่าถูกล้อม ช่างเดชที่อยู่ในห้องของเขาจะทำอย่างไร เครื่องมือช่างที่วางเกลื่อนกลาดสามารถกลายเป็นอาวุธได้ทุกชิ้น และที่สำคัญที่สุดคือ การจำได้ว่าเขาไม่ได้ล็อกรหัสคอมพิวเตอร์ที่ใช้ทำงานซึ่งมีข้อมูลส่วนตัวและรหัสผ่านสำคัญวางแผ่อยู่ตรงนั้น ม่านสีเทาที่ปกคลุมสถานการณ์ในตอนนี้กำลังเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับความกดดันว่าใครจะเป็นฝ่ายลงมือก่อนในสงครามประสาทครั้งนี้ต่อเนื่องจากวินาทีที่การแทบหยุดหายใจเมื่อเห็นภาพคมมีดในกล้องวงจรปิดสถานการณ์ที่ด้านล่างอาคารเริ่มเปลี่ยนเป็นการเตรียมการซุ่มโจมตีอย่างระมัดระวังพนักงานรักษาความปลอดภัยนพเรียกกำลังเสริมมาสมทบอีก2 คนพวกเขาเปลี่ยนชุดจากเครื่องแบบเด่นชัดมาเป็นชุดพนักงานทำความสะอาดและช่างส่วนกลางเพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกตการพยายามตั้งสติและคิดหาทางหนีทีไลให้รัดกุมที่สุดเขาบอกให้นพปล่อยลิฟต์ให้ขึ้นไปถึงชั้นที่เขาพักอยู่ตามปกติเพื่อไม่ให้พวกมันไหวตัวทันว่าถูกจับจ้องจากเบื้องล่างเมื่อลิฟต์เคลื่อนตัวไปถึงชั้นเป้าหมายชาย2 คนนั้นเดินออกจากลิฟต์ตรงไปที่ห้องของการด้วยความมั่นใจการมองภาพจากกล้องทางเดินเห็นช่างเดชแง้มประตูรออยู่แล้วรอยยิ้มที่เคยดูเป็นมิตรบัดนี้กลายเป็นความยโสและเหี้ยมเกรียมเขาพยักหน้าให้พักพวกทั้ง2 คน
ก่อนจะดึงพวกเขามุดหายเข้าไปในห้องของการ แล้วปิดประตูล็อกลงกลอนอย่างแน่นหนา หัวใจของการหล่นวูบไปอยู่ที่ตะตุ่ม เขารู้ดีว่าภายในห้องนั้นทรัพย์สินทุกชิ้นกำลังถูกรื้อค้น และชีวิตของเขาที่สร้างมาอาจถูกทำลายลงในไม่กี่นาที การตัดสินใจทำสิ่งที่เสี่ยงที่สุด เขาบอกให้นบว่าเขาจะขึ้นไปที่ชั้นนั้นด้วยตัวเอง โดยจะใช้บันไดหนีไฟไปสอดแนมที่หน้าห้อง นบพยายามห้ามเพราะมันอันตรายเกินไป แต่การยืนยันว่าเขามีกล้องวงจรปิดขนาดเล็กที่ติดตั้งซ่อนไว้ในตุ๊กตาหนามบนชั้นวางของ ซึ่งเขาสามารถดูภาพสดผ่านมือถือได้หากเข้าไปใกล้ในระยะสัญญาณอินเทอร์เน็ตของห้อง การต้องการเห็นว่าพวกมันกำลังทำอะไร เพื่อที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าชาร์จได้ถูกจังหวะโดยไม่มีการสูญเสีย เขาวิ่งขึ้นบันไดหนีไฟอย่างเงียบเชียบที่สุด เสียงหอบหายใจดังสะท้อนอยู่ในช่องบันไดที่มืดสลัว ความเหนื่อยล้าทางกายไม่เท่าความล้าทางใจที่ต้องแบกรับความกดดัน เมื่อเขาถึงชั้นที่ต้องการ เขาแง้มประตูบันไดหนีไฟออกอย่างเบามือ แล้วค่อยๆคืบคลานไปตามทางเดินที่เงียบสงัด เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดแอปพลิเคชันกล้องซ่อนในห้อง ภาพที่ปรากฏบนหน้าจอทำให้เขาต้องขบกรามแน่นจนเจ็บกราม ภายในห้องที่เคยจัดระเบียบไว้อย่างดี บัดนี้ถูกรื้อจนเละเทะ ชายที่สวมหมวกแก๊ปกำลังใช้ไขควงงัดแงะลิ้นชักโต๊ะทำงาน ส่วนชายเสื้อแจ็คเก็ตดำกำลังรวบรวมอุปกรณ์ไฟฟ้าและเครื่องประดับใส่ลงในกระเป๋าใบใหญ่ แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือช่างเดช เขานั่งอยู่บนเก้าอี้ทำงานของการ พลิกดูสมุดบันทึกส่วนตัวของการด้วยท่าทางสบายอารมณ์ ราวกับเป็นเจ้าของห้องเสียเอง ช่างเดชหยิบรูปถ่ายครอบครัวของการขึ้นมาดู แล้วพูดอะไรบางอย่างที่การไม่ได้ยินเสียง แต่เห็นรอยยิ้มที่ดูถูกเหยียดหยามได้อย่างชัดเจน ทันใดนั้นช่างเดชก็ลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปที่จุดที่การซ่อนกล้องไว้ เหมือนเขาจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ การใจเต้นรัวจนเหมือนจะทะลุออกมานอกอก ในหน้าจอมือถือใบหน้าของช่างเดชขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนเห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์เขาเอื้อมมือมาที่กล้องการเผลอกลั้นหายใจโดยอัตโนมัติ แต่ก่อนที่มือของช่างเดชจะถึงตัวกล้องโทรศัพท์ในห้องของการก็ดังแผดสนั่นขึ้นมามันไม่ใช่โทรศัพท์มือถือแต่เป็นโทรศัพท์ภายในของอาคารที่นิติบุคคลโทรเข้ามาช่างเดชชะงักมือแล้วหันไปมองทางประตูห้องด้วยสายตาหวาดระแวงเสียงกริ่งหน้าห้องดังขึ้นมาติดๆพร้อมกับเสียงตะโกนของใครบางคนที่เคาะประตูอย่างแรงช่างครับมีปัญหาน้ำรั่วจากห้องนี้ลงไปชั้นล่างรบกวนเปิดประตูหน่อยครับนั่นคือแผนของนพที่พยายามจะล่อให้พวกมันเปิดประตูออกมาแต่ทว่าช่างเดชไม่ได้เดินไปที่ประตูเขากลับหยิบมีดพกจากเพื่อนร่วมทีมมาถือไว้แล้วหันมาสั่งการด้วยเสียงกระซิบที่ดูเคร่งเครียดพรรคพวกของเขาเริ่มหมอบตัวลงข้างโซฟาเตรียมพร้อมสำหรับการปะทะที่การไม่คาดคิดม่านสีเทาในตอนนี้ไม่ได้ซ่อนแค่ความจริงอีกต่อไปแล้วแต่มันกำลังจะกลายเป็นม่านเลือดหากสถานการณ์บานปลายไปมากกว่านี้การที่ยืนอยู่หน้าห้องต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาทีว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ความเงียบที่ปกคลุมโถงทางเดินหน้าห้องพักในวินาทีที่นพส่งสัญญาณเรียกพวกมันนั้นมันช่างเป็นความเงียบที่กรีดลึกเข้าไปในความรู้สึกการที่ยืนแอบอยู่ตรงหัวมุมทางหนีไฟรู้สึกได้ถึงเหงื่อเย็นๆที่ไหลอาบแผ่นหลังเขามองผ่านหน้าจอมือถือที่เชื่อมต่อกับกล้องตัวจิ๋วในห้องเห็นช่างเดชและพรรคพวกอีก2 คนยืนนิ่งราวกับรูปปั้นแววตาของพวกมันไม่ได้มีความตระหนกตกใจอย่างที่การหวังไว้แต่มันกลับเต็มไปด้วยความเยือกเย็นและการเตรียมพร้อมอย่างคนที่ผ่านสนามอาชญากรรมมาอย่างโชคโชนช่างเดชส่งสัญญาณมือให้ชายเสื้อแจ็คเก็ตดำขยับไปยืนชิดกำแพงข้างประตูส่วนอีกคนหมอบต่ำลงหลังเคาน์เตอร์ครัวพร้อมกับถือไขควงด้ามยาวที่ดูแหลมคมราวกับเหล็กขูดชาร์ปเสียงเคาะประตูครั้งที่2ดังขึ้นคราวนี้หนักแน่นและรัวเร็วขึ้นกว่าเดิมพี่ครับเปิดหน่อยครับน้ำมันรั่วลงไปห้องข้างล่างเละหมดแล้วถ้าไม่เปิดผมต้องเรียกช่างส่วนกลางมาพังประตูนะครับเสียงของนพสั่นเล็กน้อยแต่ยังคงพยายามรักษาโทนเสียงของพนักงานที่กำลังกังวลใจการมองเห็นในหน้าจอว่าช่างเดชแยะยิ้มออกมาเป็นรอยยิ้มที่น่าขนลุกที่สุดเท่าที่การเคยเห็นมาในชีวิตมิจฉาชีพพวกนี้ไม่ได้กลัวการถูกจับได้แต่มันกำลังประเมินว่าควรจะจัดการกับสถานการณ์ตรงหน้าให้คุ้มค่าที่สุดในหัวของการตอนนั้นเต็มไปด้วยคำถามและความรู้สึกผิดที่ว่าทำไมเขาถึงพาคนพวกนี้เข้ามาในบ้านของตัวเองเพียงเพราะความใจร้อนและเห็นแก่ของถูกเขาเริ่มวิเคราะห์จิตวิทยาของช่างเดชชายคนนี้ไม่ใช่แค่หัวขโมยกระจอกแต่เขาคือศิลปินแห่งการหลอกลวงที่ใช้ความรู้เรื่องระบบไฟและเครื่องปรับอากาศมาเป็นเครื่องมือในการเข้าถึงพื้นที่ส่วนตัวของเหยื่อ
ทุกขั้นตอนตั้งแต่การโพสต์ลงสื่อสังคมออนไลน์ การพูดจาที่ดูมีความรู้ ไปจนถึงการใช้ความกลัวเรื่องไฟไหม้มาขู่เข็น ทั้งหมดคือบทละครที่ถูกเขียนมาอย่างดี เพื่อปล้นสะดมผู้คน โดยที่เหยื่อแทบจะไม่ทันตั้งตัว ทันใดนั้น ช่างเดชก็เดินไปที่ตู้คุมไฟหลักของห้อง เขาไม่ได้จะซ่อมมัน แต่เขากลับดึงคัทเอาท์ลงจนไฟทั้งห้องดับวูบ หน้าจอมือถือของการกลายเป็นสีดำสนิท เพราะกล้องวงจรปิดถูกตัดไฟ การใจหายวูบ ความรู้สึกเหมือนถูกปิดตาในขณะที่ศัตรูกำลังถืออาวุธอยู่ตรงหน้า มันทำให้เขาทรงตัวแทบไม่อยู่ เขาต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ก่อนที่นบและทีมรักษาความปลอดภัย จะบุกเข้าไปในห้องที่มืดมิดและเต็มไปด้วยกับดัก การตัดสินใจออกจากที่ซ่อน เขาเดินย่องไปหานบที่ยืนอยู่หน้าประตูห้อง แล้วกระซิบบอกว่าไฟในห้องถูกตัดแล้ว และทุกมันมีอาวุธ นบหน้าถอดสีทันที แผนการที่จะล่อให้พวกมันออกมาดูเหมือนจะไม่ได้ผลอย่างที่คิด เพราะตอนนี้พวกมันกำลังเปลี่ยนห้องพักให้กลายเป็นป้อมปราการในความมืด กลิ่นอับชื้นจากท่อระบายอากาศและความร้อนที่เริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้งในทางเดินทำให้บรรยากาศยิ่งตึงเครียด การรู้สึกได้ว่าม่านสีเทาที่เขากำลังพยายามจะเปิดออกนั้น มันกำลังจะกลายเป็นกำแพงเหล็กที่ปิดกั้นทางรอดของเขาและทุกคนที่อยู่ที่นั่น ท่ามกลางความมืดมิดสนิทภายในห้องที่ปิดตาย การและทีมพนักงานรักษาความปลอดภัย ยืนอยู่หน้าประตูด้วยความกังวลใจ ทุกวินาทีที่ผ่านไปคือการเดิมพันด้วยความปลอดภัย ความเงียบถูกทำลายลงด้วยเสียงฝีเท้าเบาๆจากภายในห้องที่ดูเหมือนจะขยับเข้าใกล้ประตูมากขึ้น การพยายามจินตนาการว่าช่างเดชกำลังทำอะไรอยู่ในนั้น เขาคงไม่ได้แค่นั่งรอให้ใครเข้าไปจับ แต่เขาน่าจะกำลังหาทางหนีที่ไล่ หรือไม่ก็กำลังรื้อค้นหาของมีค่าชิ้นสุดท้ายก่อนจะทิ้งทวน เอาไงดีครับพี่การ เราเรียกตำรวจแล้ว แต่ท่านบอกว่าต้องใช้เวลาอีกประมาณ 15 นาที เพราะการจราจรติดขัด นบกระซิบถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ การหลับตาลงพยายามเรียกสติที่กระจัดกระจายกลับคืนมา เขาเป็นเจ้าของห้อง เขารู้จักผังห้องนี้ดีที่สุด เขาจำได้ว่าระเบียงห้องของเขามันเชื่อมต่อกับห้องข้างๆได้ หากมีการพาดบันไดหรือปีนข้ามรั้วกั้นเหล็ก และที่สำคัญที่สุดคือท่อนน้ำทิ้งของเครื่องปรับอากาศที่เพิ่งจะถูกรื้อออกไปนั้น มันทิ้งรูโหว่ไว้ที่ผนังด้านนอก ซึ่งคนข้างในอาจจะใช้สังเกตการณ์หรือแม้แต่ส่งสัญญาณหาพรรคพวกที่รออยู่ข้างล่าง การเริ่มคิดถึงจิตวิทยาของคนกลุ่มนี้ พวกมันทำงานเป็นทีม และมีการวางแผนมาอย่างดี ดังนั้นถ้าพวกมันติดอยู่ในห้อง สิ่งแรกที่พวกมันจะทำคือการติดต่อกับทีมสนับสนุนข้างล่าง เขาจึงสั่งให้นบรีบประสานงาน ให้พนักงานคนอื่นไปตรวจสอบรถกระบะคันที่จอดรออยู่ข้างล่างทันที และหากเป็นไปได้ให้ล็อกล้อหรือกีดขวางทางออกไว้ก่อน ในขณะที่เขากำลังสั่งการอยู่นั้น เสียงวัตถุหนักๆหล่นกระแทกพื้นดังขึ้นมาจากข้างในห้อง ตามมาด้วยเสียงกระจกแตกที่บาดหูจนการสะดุ้งสุดตัว มันจะหนีออกทางระเบียง การตะโกนลืมตัว เขาตัดสินใจคว้ากุญแจสำรองจากมือพนักงานรักษาความปลอดภัย แล้วไขเข้าไปในห้องทันทีด้วยความระห่ำความโกรธแค้นที่ถูกย่ำยีพื้นที่ส่วนตัว มันพุ่งขึ้นมาเหนือความกลัว เมื่อประตูเปิดออก ลมร้อนจากระเบียงพุ่งเข้าปะทะหน้าเขา พร้อมกับแสงสว่างรางๆจากไฟทางเดินที่สาดเข้าไป เห็นเงาตะคุ่มของชาย3 คนกำลังชุลมุนกันอยู่ที่ระเบียง ช่างเดชหันมามองการด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป มันไม่ใช่แววตาของช่างแอร์ผู้อ่อนน้อม หรือโจรผู้เหี้ยมเกรียม แต่มันคือแววตาของสัตว์ป่าที่ถูกต้อนจนมุม และพร้อมจะขย่ำทุกอย่างที่ขวางหน้า ช่างเดชไม่ได้หนี เขาเป็นคนเดียวที่ยังยืนอยู่กลางห้อง ในมือถือไขควงที่เขาใช้ซ่อมแอร์ในตอนแรก บัดนี้มันกลายเป็นอาวุธสังหารที่เขาเล็งมาที่หน้าอกของการพรรคพวกอีก2 คนหายไปทางระเบียงแล้ว เหลือเพียงหัวโจ๊กที่ดูเหมือนจะจงใจรอเผชิญหน้ากับเขา การก้าวถอยหลังโดยสัญชาตญาณ แต่ช่างเดชกลับพุ่งเข้าหาเขาด้วยความรวดเร็ว พร้อมกับตะคอกเสียงต่ำที่สั่นประสาทว่า มึงคิดว่ามึงเก่งนักใช่ไหมที่เล่นตลกกับกู เงินแค่นี้มึงให้กูดีๆก็จบแล้ว การล้มลงกระแทกกับโซฟาที่เคยนั่งพักผ่อนอย่างสบายใจ ในความมืดที่มีเพียงแสงรำไร เขาเห็นปลายแหลมของไขควงพุ่งเข้ามาไขว้ใบหน้าขึ้นเรื่อยๆ หัวใจของเขาเต้นรัวจนแทบจะหยุดทำงาน ความจริงที่ซ่อนอยู่หลังม่านสีเทาบัดนี้ได้เผยโฉมหน้าที่น่าเกลียดและรุนแรงที่สุดออกมาแล้ว และในวินาทีที่เขากำลังจะถูกทำร้าย เสียงไซเรนของรถตำรวจก็ดังแว่วมาจากที่ไกลๆ แต่มันจะทันเวลาหรือไม่ ในเมื่อระยะห่างระหว่างเขากับปลายอาวุธเหลือเพียงไม่กี่เซนติเมตร และความแค้นของมิจฉาชีพที่ถูกขัดขวางผลประโยชน์กำลังจะระเบิดออกมา
ในห้องแคบๆแห่งนี้ ความมืดภายในห้องดูเหมือนจะขยายตัวกว้างขึ้นในความรู้สึกของการ เมื่อปลายแหลมของไขควงพุ่งตรงมายังหน้าอกของเขา แสงสีแดงและน้ำเงินจากรถตำรวจที่จอดอยู่เบื้องล่างสาดสะท้อนผ่านกระจกระเบียงเข้ามาเป็นจังหวะ วูบวาบเหมือนจังหวะหัวใจที่เต้นรัวจนแทบระเบิด การรวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายเบี่ยงตัวหลบไปทางซ้าย ปลายโลหะแหลมคมครูดผ่านต้นแขนของเขาไปจนรู้สึกแสบร้อน แต่ความเจ็บปวดนั้นกลับถูกแทนที่ด้วยสัญชาตญาณการเอาตัวรอด เขาใช้เท้าถีบเข้าที่ยอดอกของช่างเดชอย่างสดแรง จนอีกฝ่ายเสียหลักล้มหงายหลังลงไปกระแทกกับเครื่องปรับอากาศที่ถูกรื้อกระจุดกระจายอยู่บนพื้น เสียงโครมครามสนั่นห้องปลุกให้นบและพนักงานรักษาความปลอดภัยคนอื่นๆ พุ่งพรวดเข้าไปข้างในพร้อมไฟฉายกระบอกยาว แสงไฟฉายหลายดวงกวาดไปมาในความมืดจนเห็นภาพความชุลมุน ช่างเดชพยายามจะลุกขึ้นสู้ แต่ถูกนบใช้กระบองยืดข่มขู่ไว้ ในขณะที่พรรคพวกอีก2 คนที่พยายามจะปีนหนีทางระเบียงกลับต้องชะงัก เพราะตำรวจที่ดักรออยู่ด้านล่างได้ตะโกนสั่งให้หยุดพร้อมกับส่องไฟสปอตไลท์ขึ้นมาจนหน้าระเบียงสว่างจ้าเหมือนกลางวัน มิจฉาชีพทั้ง3 คนถูกต้อนจนมุมในห้องที่พวกมันตั้งใจจะใช้เป็นบ่อเงินบ่อทองของตนเอง การซุดตัวลงนั่งกับพื้นห้องหอบหายใจอย่างหนักจนอกกระเพื่อม เขามองดูหยดเลือดเล็กๆที่ไหลซึมจากต้นแขนลงสู่พื้นกระเบื้องที่เย็นเฉียบ ความเงียบเริ่มกลับมาปกคลุมอีกครั้งหลังจากเสียงตะโกนด่าทอและเสียงกุญแจมือที่สับล็อกข้อมือของมิจฉาชีพกลุ่มนี้จบลง ช่างเดชถูกเจ้าหน้าที่คุมตัวออกไปผ่านหน้าการแววตาของมันที่เคยดูมิตรและอบอุ่นในตอนแรกบัดนี้เหลือเพียงความอาฆาตมาดร้ายและคำสบถที่พ่นออกมาไม่หยุด แต่น่าแปลกที่การกลับไม่รู้สึกโกรธแค้นเหมือนก่อนหน้านี้เขากลับรู้สึกถึงความเวทนาที่คนเหล่านี้ใช้ความรู้ความสามารถในทางที่ผิดเพื่อแลกกับเศษเงินที่ได้มาบนความทุกข์ของคนอื่น เมื่อความวุ่นวายเริ่มคลี่คลายการเดินไปที่ระเบียงห้องลมกลางคืนที่พัดเข้ามาไม่ได้ช่วยให้ห้องเย็นลงเลยเพราะเครื่องปรับอากาศถูกทำลายจนใช้งานไม่ได้ไปเสียแล้วเขามองลงไปที่ลานจอดรถเห็นรถกระบะของมิจฉาชีพถูกลากจูงออกไปและเห็นเจ้าหน้าที่กำลังเก็บรวบรวมของกลางที่เป็นทรัพย์สินของเขาและอาจจะเป็นของเหยื่อรายอื่นๆด้วยการเริ่มตระหนักว่าสิ่งที่เขาเกือบจะสูญเสียไปไม่ใช่แค่เงินทองหรือนาฬิกาหรูแต่มันคือความรู้สึกปลอดภัยในบ้านของตัวเองซึ่งเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวแต่ในขณะที่เขากำลังจะถอนหายใจด้วยความโล่งใจนบก็เดินเข้ามาหาพร้อมกับสีหน้าที่ดูเป็นกังวลอีกครั้งเขาบอกการว่าตำรวจพบสมุดจดเล่มหนึ่งในรถกระบะคันนั้นในสมุดมีรายชื่อที่อยู่ของลูกบ้านในคอนโดนี้และที่อื่นๆอีกหลายสิบแห่งพร้อมระบุวันเวลาที่แต่ละห้องจะอยู่คนเดียวหรือช่วงที่ไม่มีคนอยู่เลยนั่นหมายความว่าการไม่ใช่เหยื่อรายเดียวและขบวนการนี้อาจจะมีเครือข่ายที่กว้างขวางกว่าที่คิดความจริงที่ซ่อนอยู่หลังม่านสีเทากำลังจะถูกเปิดโปงออกมามากกว่านี้และมันอาจจะนำไปสู่ความลับที่น่าสะพรึงกว่ายิ่งกว่าที่ใครจะคาดถึงในวินาทีที่การคิดว่าทุกอย่างจบลงแล้วเขากลับพบว่านี่อาจจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของวงจรอุบาทที่รอการสะสางบทสรุปของเรื่องราวความร้อนที่เกือบจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมในครั้งนี้จบลงที่ห้องพิจารณาคดีในอีกหลายเดือนต่อมาการยืนอยู่ในฐานะพยานโจทย์เขามองไปที่ม้านั่งจำเลยเห็นช่างเดชและพรรคพวกในชุดนักโทษที่มีสีหน้าหม่นหมองและไร้ซึ่งความสง่างามเหมือนวันแรกที่เจอภาพของชายผู้เชี่ยวชาญเรื่องระบบไฟที่เคยดูน่าเชื่อถือบัดนี้ถูกสะท้อนผ่านกระจกเงาแห่งกรรมหรือ Mirror of Karma ที่พวกมันได้ก่อไว้ความรู้ที่ใช้หลอกลวงคนอื่นกลับกลายเป็นพันธนาการที่ล่ามโซ่ชีวิตของพวกมันให้อยู่ในกรงขังไปอีกหลายปีศาลตัดสินโทษสถานหนักเพราะเป็นการรวมกลุ่มกันกระทำความผิดซ้ำซากและมีพฤติการข่มขู่ประทุษร้ายการเดินออกจากศาลด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเขาไม่ได้รู้สึกชนะแต่เขารู้สึกถึงบทเรียนที่ล้ำค่าความจริงที่ซ่อนอยู่หลังม่านสีเทาสอนให้เขารู้ว่าความสบายที่มาในราคาที่ถูกเกินไปหรือการเร่งรัดที่ดูผิดปกติมักจะมีกับดักซ่อนอยู่เสมอทางรอดที่แท้จริงไม่ใช่การมีระบบรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนาที่สุดแต่คือการมีสติและไม่ประมาทในการเปิดประตูรับคนแปลกหน้าเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัว
เขาเริ่มเปลี่ยนนิสัยจากการค้นหาช่างผ่านสื่อสังคมออนไลน์ที่ไม่มีการรับรอง มาเป็นการเรียกใช้บริการจากบริษัทที่มีที่ตั้งเป็นหลักแหล่ง และมีการรับประกันงานที่ชัดเจน แม้จะต้องจ่ายแพงกว่าเล็กน้อย แต่มันคือค่าธรรมเนียมของความสบายใจที่แท้จริง เขากลับมาที่ห้องพักห้องเดิม เครื่องปรับอากาศตัวใหม่ถูกติดตั้งโดยช่างที่ผ่านการคัดกรองอย่างดี ลมเย็นฉ่ำที่พ่นออกมาในวันนี้มิได้ให้เพียงความเย็นกาย แต่มันให้ความรู้สึกถึงชัยชนะเหนือความกลัว การมักจะเตือนเพื่อนบ้านและคนรู้จักเสมอว่า อย่าให้ความร้อนหรือความเร่งรีบมาบดบังดวงตาจนมองไม่เห็นความผิดปกติเล็กๆน้อยๆเพราะมิจฉาชีพยุคปัจจุบันไม่ได้มาในคราบโจรที่ถือมีดแต่อาจจะมาในคราบช่างผู้ใจดีที่พร้อมจะดูแลบ้านให้เราแต่ลับหลังกลับกำลังเลื่อยขาเก้าอี้ที่เรานั่งอยู่เรื่องราวของช่างเดชกลายเป็นอุทาหรณ์ที่ถูกเล่าต่อกันในคอนโดแห่งนั้นม่านสีเทาที่เคยบดบังความจริงถูกกระชากออกให้เห็นถึงเบื้องหลังที่สกปรกของขบวนการหากินบนความเดือดร้อนการมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นท้องฟ้าสีเทายามเย็นที่กำลังจะเปลี่ยนเป็นสีดำเขาซึมซับความสงบสุขนั้นไว้พร้อมกับคำมั่นสัญญาในใจว่าจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายความสงบนี้ได้อีกความสว่างไสวในใจของเขาในตอนนี้มันมีค่ามากกว่าแสงไฟดวงใดในห้องเสียอีกสุดท้ายนี้ขอให้เรื่องราวของการเป็นเครื่องเตือนใจให้กับทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ความจริงอาจจะดูน่ากลัวและซับซ้อนแต่หากเรากล้าที่จะเปิดม่านออกด้วยสติและความรอบคอบเราก็จะพบทางออกที่ปลอดภัยเสมอขอบคุณที่ติดตามรับฟังและร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่หลังม่านไปกับเราเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ